Ellika, go Ellika. Stroke, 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 stroke. กระต่ายที่106เป็นเชียง100ลิตรหญิงชุดที่15ซึ่งเป็นรายการสุดท้ายของการแข่งขันในช่วงเช้านะคะรุ่นที่1เลยเป็นแบงคอกดอลฟินรุ่นที่2ว่าวิวอนไทยบาลานซ์ทีรุ่นที่3นิขาสาธิตจุฬาฝ่ายประถมรุ่นที่4สตาร์อินทรา5รุ่นที่5ไอริดาสปินสปริงนิ่งรุ่นที่6เข้าถ่ายอินทรา5และรุ่นที่7กำหนดเข้าถ่ายว่ายน้ำจังหวัดสกลนคร